머리 많이 들었네. V앱이 어디 있어? 잠깐만요. 또 썼잖아 방금. 잠깐만요. 어떻게까지 해야 되나요? 민호 방송이 맨 아니 아직도 안 돌아왔어. ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสปอนตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอดไม่ดูไม่แลและไม่แค่จะให้ฉันยังไงก็จะไม่คิดอะไรแต่ฉันคิดได้ไหม 할 수 있는데 왜 밖에서 밤낮이 달라. 눈앞에 비밀번호도 있어요. 되게 너무 서운했지. 서운했어? 지금 서운한 จำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไป จะให้ หา ฉัน เธอ คิ แน่ ดยังไง แค่คิดถึงฉันเอาไว้ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไปเป็นของใครหาไม่เจออยากอธิษฐานในปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไหรก็มีเธอช่วยดูแลก่อน ก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมๆที่ชอบคิดไปเอง และเธอยังเป็นเธอคนเดิมๆคนที่ง้อไม่เก่งแค่คำเดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออกก็อยากจะซึ้งจะบอกแต่เธอพูดก่อนไหมอ๋อ ก็เครื่องมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เน็ตขาดเฟซมันลมก็ลายรั่วอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงจำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ 민호한테도 한마디 해도 되겠습니다. 민호야, 내가 너한테 고맙다는 말들을 만나서 이렇게 해주면 좋은데 이게 잘 못해줘서 미안하고 그냥 너무 고맙다.